ครับผมศักดาแสงกุลหนุ่มไหมฟ้าครับครับผมพบกับเรา2คนได้นะครับก็สัปดาห์นี้เป็นเกือบสัปดาห์สุดท้ายของเดือนครับกับรายการบ้านนักลงทุนครับนะครับ Facebook เช็คหุ้นนะครับผมพบกันทุกสัปดาห์วันอาทิตย์นะครับประมาณสัก2 ทุ่มเจอกันทุกอาทิตย์เลยแล้วข้อมูลวันนี้ยังเต็มอิ่มเหมือนเดิมโดยเฉพาะข่าวล่าสุดก็คือเรื่องของเทรดบอลก็จบไปแล้วจะมีความเสี่ยงใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวไปว่ากันนะครับรวมไปถึงตอนนี้มันใกล้สิ้นปีแน่นอนว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ของทั้งโลกมีการประมาณการว่าอินเด็กซ์ของตัวนั้นตัวนี้จะเป็นเท่าไหร่วันนี้เรามีมุมมองต่างประเทศโดยเฉพาะ S&P ว่านักวิเคราะห์ของต่างประเทศเขามองทาร์เก็ตเท่าไหร่นะครับแล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงตอนนี้โอ้โหสู้กันดุเดือดซื้อขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับสุดท้ายจะไปต่อหรือไม่รวมไปถึงหุ้นแนะนำสัปดาห์นี้จะเปลี่ยนเซกเตอร์หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับมาประเด็นแรกก่อนคุณหนุ่มนะครับก่อนที่จะไปประเด็นตรงนั้นนะครับหลายคนบอกว่าเทรดวอร์จบไปแล้วความเสี่ยงเริ่มเพิ่มขึ้นไหมครับก็จริงๆมันยังไม่จบนะครับเทรดวอร์มันคือเฟสหนึ่งมันคือเฟสหนึ่งอย่างที่ว่ากันนะครับแต่ในเรื่องภาวะตลาดนะครับเราก็จะสังเกตว่าตอนนี้ดัชนีหุ้นนะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับทุกคนเหมือนมองว่ามันน่าจะไม่มีความเสี่ยงไม่มีริสอะไรเข้ามาที่บอกว่าริสออนอะไรนะกระทบกับตลาดหรือเปล่านะครับแต่จริงๆแล้วตอนนี้ในตลาดเองก็เริ่มมีการมองประเด็นนะครับเพิ่มเติมขึ้นมานะครับในชาร์ตแรกของวันนี้เลยนะครับก็คือเป็นการมองถึงเกี่ยวกับเรื่องความเสี่ยงนะครับที่มีผลกับตัวตลาดนะครับทั้งหมด7ความเสี่ยงที่ว่าเปรียบเทียบ2เดือนครับคุณต้นก็คือเปรียบเทียบในเดือนพฤศจิกายนก็คือตัวสีฟ้าอ่อนนะครับกับตัวสีน้ำเงินเข้มๆนี่ก็2 เดือนมาเทียบกันว่ามีความเสี่ยงอะไรตอนนี้ลดลงหรือเพิ่มขึ้นมีความเสี่ยงอะไรบ้างด้วยหนึ่งเพิ่มขึ้นด้วยครับก็คือในชาร์ตนะครับสีฟ้าเนี่ยความเสี่ยงของเดือนโนเวม ber นะครับก็คือในเดือนพฤศจิกายนเราจะสังเกตว่าความเสี่ยงอันดับหนึ่งก็คือเรื่องของเทรดวอร์นะครับเทรดวอร์ก็มีความกังวลกันอยู่ประมาณสักเกือบ 40% นะครับแต่หลังจากนี้เองนะครับในด้านบนตัวสีน้ำเงินก็ขยับลงมานะครับลงมาอยู่ประมาณสัก 30% ต้นๆก็คือน้อยลงในตัวเทรดวอร์นะครับแต่ตัวที่2กับตัวที่3เนี่ยความเสี่ยงนี้ไม่ได้พูดถึงไม่เคยมีในของเดือนพฤศจิกายนนะครับนี่คือเป็นความเสี่ยงที่เอามาพูดในตลาดกันเรียบร้อยนะครับในแง่ของ Fund Manager Survey กันมาตัวที่2ซึ่งเป็นความเสี่ยงใหม่นะครับในเดือน December ก็คือตัว Outcome 2020 Election ก็คือผลการเลือกตั้งของอเมริกานะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่ามันจะมีเขาคิดยังไงเราจะวิเคราะห์ให้ฟังยังไงบ้างครับแล้วก็ตัวความเสี่ยงตัวที่3เพิ่มมาเยอะมากเลยนะเดิมคือไม่มีตอนนี้20%เลย20%ประมาณ 24% นะครับแล้วก็ความเสี่ยงตัวที่3อันนี้เองในตลาดการเงินผมว่าก็พูดกันน้อยเพราะว่าในเดือนพฤศจิกายนไม่มีความเสี่ยงนี้แต่ใน December ก็ปรับขึ้นมาก็คือตัวบอนด์บับเบิลนะครับโอกาสก็อยู่ในระดับประมาณสัก18-20%ก็เริ่มผลเมื่อครับบอนด์บับเบิลก็คือเรื่องของวิกฤตของตัวพันธบัตรใช่ครับแต่จะสังเกตว่าความเสี่ยงตัวที่2กับตัวที่3เนี่ยมันขึ้นมาแซงไอ้ความเสี่ยงตัวที่4ที่5ที่6ตัวอื่นนะครับเช่นเรื่องของนโยบายการเงินนะครับเรื่องของเศรษฐกิจจีนที่จะสโลว์ดาวน์เศรษฐกิจจีนที่จะมีการลดลงนะครับหรือความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของการถอดถอนประธานาธิบดีก็คือทำ impeachment จะสังเกตว่าไอ้พวกนั้นความเสี่ยงกับตลาดมันไม่เยอะคือมันต่ำกว่าระดับ 10% แล้วในเดือนตัวธันวาคมเองก็ปรับลดลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในมองแบบนี้โอเคเรามองถึงว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงปลายปีนะครับก็คงในสัปดาห์นี้เองก็เป็นช่วงท้ายๆนะครับตลาดต่างประเทศเองก็คงจะเป็นลองวิกเอนด์นะครับเราค่อยมาดูว่ามันมีผลยังไงนะครับในแต่ละเรื่องนะครับผมเรามาวิเคราะห์กันนิดนึงนะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการถอดถอน implement ของประธานาธิบดีของอเมริกานะครับตอนนี้คุณหนุ่มวิเคราะห์ยังไงคือ
เมื่อกี้ในชาร์ตแรกเนี่ยเราจะสังเกตว่าตัว impeachment เนี่ยมันไม่ได้มีเอฟเฟกต์ในแง่ของผลกระทบในแง่ความเสี่ยงกับตลาดมาก แล้วก็ในเดือนธันวาคมลดลง แต่สิ่งที่เราเห็นนะครับว่าขั้นตอนของการถอดถอนประธานาธิบดี impeachment เนี่ยมันผ่านอีกหนึ่งขั้นตอนมาแล้วนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือมีการโหวตนะครับของสภาล่างก็คือสสนั่นเองมี 2 ประเด็นนะฮะหนึ่งก็คือการปฏิบัติหน้าที่นะครับโดยไม่ชอบแบบพูดง่ายๆก็คือตัวสีน้ำเงินก็คือเดโมแครตเองก็โหวต impeachment ไป230 ต่อ 197นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือการขัดขวางการตรวจสอบของสภานะครับก็ตัวฝั่งของเดโมแครตเองก็โหวต229นะครับรีพับลิกันก็198ครับซึ่งตรงนี้เราจะสังเกตว่าแพ้ค่อนข้างห่างแต่แพ้ค่อนข้างห่างเนี่ยให้ไปดูว่าในฝั่งรีพับลิกันเองเนี่ยโหวตไม่สวนไม่สวนพรรคตัวเองไม่สวนมติพรรคคล้ายๆกันนะใช่คุ้นๆได้กับบ้านไทยกับบ้านเราอะไรอย่างนี้นะไม่สวนมติพรรคก็คือตัวฝั่งสีแดงเนี่ยถึงแม้ว่าคะแนนจะน้อยกว่าเพราะในสภาล่างเนี่ยตัวรีพับลิกันเนี่ยเขาน้อยกว่าพรรคเดโมแครตอยู่แล้วก็เลยทำให้แพ้มาทีนี้ขั้นตอนจะเป็นยังไงก็คือในเดือนมกราคมก็จะไปสู่ตัวให้ตรวจสอบโดยวุฒิสภาสภาสูงและสภาสูงและเซเนตก็คือวุฒิสภาซึ่งก็จะต้องโหวตกันอีกทีหนึ่งทีนี้คาดการผลยังไงเรามาดูในตำแหน่งของสวนะครับก็คือชาร์ตนี้ตอนนี้สวของอเมริกาเขามีอยู่100 ที่นะครับเป็นตัวของ Republican เนี่ยมากกว่าอันนี้ตรงกันข้ามอันนี้พรรคของทางคุณทรัมป์ของทรัมป์เนี่ยก็คือมี51เสียงนะครับของเดโมแครตเนี่ยมีอยู่47เองนะแต่ไปรวมกับอิสระอีก2เนี่ยกลายเป็นว่าฝ่ายการ49ถ้าเขายอมถ้าเขาไปคิดกับเดโมแครตใช่ครับผมก็คือถ้าอิสระไปเข้ากับเดโมแครตก็จะสูสีเป็น51 ต่อ 49ซึ่งมันปิ่มมากแต่ถ้าว่า2 เสียงที่ยังอิสระตรงนี้อาจจะโนโหวตก็จะเป็นทำให้รีพับลิกันชนะ51 ต่อ 47อย่างไรก็สรุปแล้วก็คือความเสี่ยงตรงนี้คุณหนุ่มมองว่าไม่น่าจะมีผมมองว่าถอดถอนมีน้อยมากแทบต้องถือว่าถ้าจะเกิดขึ้นคือเป็นเซอร์ไพรส์ละเพราะว่าเราดูจากอะไรเราดูจากสภาล่างเนี่ยที่บอกว่าไม่แตกแถวไม่แตกแถวถึงแม้แพ้แต่ไม่แตกแถวแพ้ไม่แตกแถวเพราะฉะนั้นตอนนี้ความได้เปรียบก็กลับมาอยู่ที่สวนะครับก็คือสมาชิกวุฒิสภาแต่ประเด็นที่สำคัญเมื่อกี้ในแง่ของเรื่องความเสี่ยงทีนี้มันก็คือเรื่องถัดไปก็คือว่าที่เป็นอยู่ตรงอันดับที่2ใช่ไหมที่ 2นะครับเป็นไงบ้างเรื่องของการเลือกตั้งของอเมริกาว่าผลการเลือกตั้งจะเป็นยังไงแล้วคู่แข่งของทรัมป์เนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะตอนนั้นเองเนี่ยน่าจะมีการมีเอฟเฟกต์กับตัวกลุ่มของตัวอันนี้คืออะไรนี่คือโพลล่าสุดนะครับโพลล่าสุดของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าตอนนี้ทรัมป์เนี่ยนำคู่แข่งที่เป็นฝ่ายเดโมแครตทุกคนไม่ว่าจะเสนอใครมาเนี่ยก็แพ้ทรัมป์ก็คืออย่างเช่นในรูปแรกเนี่ยถ้าทรัมป์เจอกับตัวแทนเดโมแครตคือฝั่งซ้ายนี่คือพรรคเดโมแครตคือถ้าเป็นโจไบเดนมาทรัมป์ก็นำอยู่44 ต่อ 41จะสังเกตว่าตอนนี้ถ้าแบบเดโมแครตคนที่แบบว่าสูสีกับทรัมป์เนี่ยคือโจไบเดนแต่ก็ยังแพ้อยู่สัก3 พอยต์สรุปก็คือว่าเหมือนกับโดนัลด์ทรัมป์น่าจะเป็นคนที่จะชนะในครั้งต่อไปเขาเป็นตัวแทนของรีพับลิกันได้อยู่แล้วแล้วก็เสียงณตอนนี้เขาก็ยังได้เปรียบอยู่พรรคเดโมแครตไม่รีพับลิกันก็คือทรัมป์ก็ยังชนะอยู่ยังชนะอยู่แต่ว่ามันจะเสี่ยงไงถ้าสมมติว่าโอเคว่าผมพูดในเชิงของแบบไม่รู้เรื่องเลยนะก็บอกว่าทรัมป์ชนะเนี่ยมีความเสี่ยงยังไงทรัมป์เราก็เห็นนโยบายของทรัมป์คือที่บอกว่าความแข็งแกร่งหรือความไม่แน่นอนของทรัมป์เนี่ยมันมีมากบางครั้งมันมีเอฟเฟกต์กับตลาดแล้วโดยเฉพาะในรอบหน้าถ้าเผื่อทรัมป์เข้ามาเนี่ยอีก4 ปีซึ่งทรัมป์เองเนี่ยจะเป็นคือของอเมริกาเขาแน่นอนเขาไม่มีวาระที่3เขาจบวาระที่2ก็คือจบเลยเพราะฉะนั้นนโยบายของทรัมป์เนี่ยมันจะแบบไม่ได้มีหวังผลเหมือนรอบนี้รอบนี้ทรัมป์เองเนี่ยบางครั้งนโยบายเขาแข็งเขาก็ยังชะลอลงมาเพื่อหวังผล
ในการ เลือกตั้ ที่ ง จะ ค ช รั้งห นะ น้า เลือกตั้งครั้งหน้าครั้งที่2อยู่ ครับ แต่ครั้งหน้าเนี่ยพอทำอยู่ 4 ปีแล้วเขาก็บอกว่านั่นคือสุดของเขาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น ของบ้านเขาคือเป็นแค่2 วาระ 2 วาระ 8 ปี อันนั้นคือภาพของประเด็นที่มีความเสี่ยงนะ ใช่ แต่ว่าถ้าไปดูการลงทุนจริง ฮะ ๆ โดยเฉพาะเรื่องของพันธบัตรรัฐบาล ครับ ของอเมริกาเองก็ตามเนี่ยตอนนี้มันเสี่ยงไหมมันกล้าเสี่ยงกันไหม ก็ตัวเสี่ยงตัวที่ ครับ 3 ก็คือตัวบอลบับเบิล อ่าน นะครับคือมีคนเอามาเป็นประเด็น อ่าน นะครับเริ่มถือมาบอกว่า ฮะ ต้องติดตามเกี่ยวกับเรื่องของตัวตลาดพันธบัตร อ่า ติดตามในส่วนไหนบ้าง ครับ ส่วนแรกก็คือจังบอลนะครับจังบอลก็คือพวก ต่ำกว่า investment grade investment อ่า grade กับ BBB ลงมา ใช่ อ่า คือในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ มันเป็นเหตุการณ์ที่ด้วยเม็ดเงินที่บอกว่าเม็ดเงิ อันนี้ภาพตรงนี้บ่งบอกว่ายังไง ผมบอกว่าตอนนี้คนเข้าไปเทรดในจังบอลสูงมั่นใจ ทำให้บอลยิวมันลงมา ทำให้ตัว อ่า implied vol อ่า คือ implied vol ความเสี่ยง ความเสี่ยง อืม implied volatility ของตัวจัง ลด บ ล อง ลเนี่ยมันลดลง นะครับลดลงแบบต่ำมากก็คือเหมือนกับว่าเอ้ย เข้าไปซื้อกันเยอะว่าง่าย เข้าไปซื้อกันเยอะมาก อ่า ซึ่งมันมีโอกาสนะครับที่ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรแล้วตัว implied vol ของตัวจังบอลเนี่ย ครับ จะปรับตัวเปิดขึ้นได้นะครับ อันนี้คือความเสี่ยง เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนเม็ดเงินไปเก็งกำไร เหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะว่า investment bond น่ะพวก investment grade น่ะยิวมันไม่ดี สังเกตว่าผลตอบแทนก็เริ่มขึ้นแล้ว อ่า เริ่มโดนขาย ใช่ มาซื้อพวกนี้ ยิ ว่า ไม่ดี ง่ายอืม พอมาเสี่ยงในตลาดที่เป็นความเสี่ยงมากๆเนี่ยเหมือนตลาดรับความเสี่ยงได้ อ่า แต่สิ่งที่เห็นนะครับในสไลด์เนี้จะสังเกตเลยว่า อืม เวลาซึ่งตัวจังบอลอิมพลายโวมันลงมาต่ำมาก อืม ตอนนี้ลงมาอยู่ประมาณสัก 3.4 ครับ ซึ่งเฉลี่ยแล้วพวกนี้มันควรแบบสูงกว่านี้ อ่า เพราะ ปกติ yield นี่คือบอลพันธบัตรที่มีความเสี่ยง ใช่ครับผม แต่บอกว่านี่คือพันธบัตรที่มีความเสี่ยงปรากฏว่านักลงทุนบอกว่าไม่มีความเสี่ยง ใช่ คล้ายๆอย่างนั้น ตอ นะ นนี้ครับ ก็เกิดว่าจะเกิดบับเบิ้ล ก็เป็นตัวซึ่ง ต้องระวัง ให้ต้องระวัง อ่า แต่มันที่บอกอะระหว่างเลเวลที่จัดอันดับมาเนี่ยมัน ครับ ยังอยู่ประมาณสัก อ่า 20%แต่ก็ต้องถือว่า ตัวเลขเพิ่มขึ้น เป็นประเด็นที่ต้องดู อ่า นะครับ ถัดมา หรืออีกตัวหนึ่ง ครับ อันเนี้ยก็ลักษณะเหมือนกัน อืม เมื่อกี้ดูจัง แต่ตัวนี้มาดู investment ฮะ ก็คือแต่ดู investment แบบเอาตัวซึ่งเรตติ้งต่ำกว่า อ่า ก็คือ กำลังข้ามช็อตจากเดิม investment grade อ่า ก็คือ B 3 ตัว B3 มาเป็น B 2 ตัว ก็คือ B 2 จังบอลว่าง่ายๆแหละ ใช่ครับผมคือมาดูเสร็จแล้วเนี่ย ครับ ไอ้แก็บระหว่างไอ้ตัว 2 ตัวเนี้ย อ่า ก็ปรับลดลงอีก โอ้ ก็เหมือนก็ไปลงทุน ที่เสี่ยงขึ้น ที่เสี่ยงขึ้น อือฮะ คือตลาดเนี่ยกลายเป็นว่าไปซื้อตราสารหนี้ซึ่ง ครับ ที่เสี่ยงมากขึ้น อ่าฮะ นะครับในตัวพันธบัตรที่เป็น high yield ฮะ นะครับแล้วแต่ก็มีความเสี่ยงในจังบอล ค ด้ รับ วย ผมมาดูยิวของ High Yield Bond แล้วกัน ตอนนี้เป็นไงบ้าง ตัว high yield bond อ่า เหมือนกันคล้ายๆ ภาพเนี่ยใกล้เคียงกับ ไล่ ตัว เรียงตามเมื่อกี้คือ Imply Wall นะครับ Imply Wall กับ แล้วก็ Bond มาตัวดู B 3 ตัว อ่าฮะ ลบด้วย ลบ B กับ B 2 ตัว ใช่ อ๋อ อ่าฮะ นะครับตอนนี้คือดูเจาะจงไปเลย ต่อตรง อ่า อันนี้ก็คือตัว corporate high yield ครับ อันนี้เฉพาะหุ้นกู้เอกช คุ น ณกุยเมื่อกี้รัฐบาลนะ รัฐบาลอันนี้คือหุ้นกู้เอกชน อืม ก็จะสังเกตว่า อันนี้รัฐบาลเมื่อกี้ก็คือภาคเอกชน ครับ ที่เป็นจังบอลโทษทีนะครั ครับ บ อันนี้ก็เป็นตัว High Yield เลย ใช่ตัว high yield อืม เราก็จะสังเกตว่าตัว high yield ในช่วงของครึ่งปีหลังของปี 2019 นะเอาแค่ครึ่งปีหลังเนี่ยตัว yield เคยอยู่ประมาณ 4.2 ครับ ตอนนี้ yield ลงมาเหลือ 3.2 โอ้ก็ยังดี 1.9 ไง ก็ที่คน ใช่ไง บอก บอก 1.9 ไม่พอ ใช่ เอาตรงนี้เอา2เอา3 4เอาลงมาเรื่อยๆอย่าว่า เอาลงมาเรื่อย อืม ๆ กลายเป็นว่าเม็ดเงินน่ะที่มันมีนะครับก็เลยเข้าแบบไปเสี่ยง เออ ทีเนี้ยความเสี่ยงของมันก็คือว่า ครับ ถ้าเกิดมันเกิดการ อืม default ครับ หรือ yield เพิ่มขึ้น อันนั้นน่ะที่เขามองว่ามันคือการเกิดบับเบิลคือมีไปเก็งกำไรเยอะ เยอะเกินไป ตอนนี้เพราะ yield พวกจังบอล ก็ลงด้วย ไฮยิวอ่ะมันลงมาเยอะ ครับ คือไปเก็งกำไรตรงนั้นเยอะ แต่คนจะเข้าใจนะ บอกว่า High Yield ทำไมมันลง อ่า ก็คือเอา ราคา พันธบัตรหรือว่าหุ้นกู้เอกชน ครับ ที่มีผลตอบแทนสูง ครับ นะครับต้องแบบความเสี่ยงสูงอ่ะ ครับ ต้องสูงแต่ว่าตอนที่ความเสี่ยงสูง อ่า บอกว่าผลตอบแทนมันต่ำ ครับ เหตุผลที่ทำให้มันเกิดแบบนี้ ก็ เพราะอะไร คือจริงๆผมมองว่าหนึ่ง เออ เรื่องของเม็ดเงิน ครับ เรื่องของสภาพคล่อง ที่มัน แล้วสภาพคล่องมันจะหยุดเหรอ คือตอนเนี้ย ครับ เองเนี่ยเราก็จะสังเกตนะครับ ครับ เราเคยประเมินนะครับ ฮะ เคยมีข่าวออกมาอยู่แล้ว เออ ว่าตอนนี้เองแม้ว่า
มันมีข้อดีอย่างหนึง ฮะ คือข้อดีมันก็คือแค่ว่าดอกเบี้ยมันต่ำบนต้น อ่า ใช่ไหมดอกเบี้ยนโยบายแบบของนโยบายการคลังอ่ะ อืม ของทั่วโลก ครับ นโยบายการเงินพูดผิดทั่วโลกเนี่ยมันปรับ ลดดอกเบี้ย ลดดอกเบี้ย อืม ทำให้พันธบัตรมันปรับตัวลง อ่า นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลายเป็นว่าตอนนี้มันก็เริ่มมีบอกว่าเฮ้ยไอ้ความไทยอ่ะความตึงของเงินเนี่ย อืม ในบางตลาดมันเกิดขึ้น อืม โดยเฉพาะในอเมริกา ครับ นะครับสิ่งที่เห็นก็คือเป็นภาพที่เราเคยเอามาให้นักลงทุนดู อันนี้ แต่ คือเรื่องของบาลานซ์ชีต บาลาน ของ ซ์ อเมริกา ที่บอกว่า ขงเฟด อันเนี้ยคือสิ่งที่มองว่าไอ้ความตึงในตลาดการเงินเนี่ยที่อเมริกามันเกิด ชี้ขึ้นแสดงว่าอะไร คือเฟดใส่เงินเข้ามา อ๋อชี้ลงก็คือเอาเงินออก เอาเงินออก คือลด QT ที่บอกลดขนาดงบดุล ใช่ อันนี้ก็เลยเพิ่มขนาดงบดุล ใช่ ซึ่งตอนเนี้ยการที่ไอ้งบดุลของเฟดมันขึ้นมา อ่าน นะครับ ใกล้ๆไฮเดิมแล้วด้วย ขึ้นมาแบบ อืม แบบในระดับสูงนะครับ ซึ่งมันก็บอกถึงว่า อืม เฮ้ยนี่แหละมันคือไอ้สภาพคล่องในตลาดซึ่งมัน ใกล้หมด มันหมดจริง อืม ๆ มันจึงจะต้องมีการอัดฉีดมา อืม แต่ถ้าแบบว่าเมื่อไหร่ที่บอกอะถ้าเฟดเองเนี่ยไม่เข้าไปซื้อไอ้ตัวในตลาดไอ้ ครับ ซื้อคืนพันธบัตรเนี่ย อ่าฮะ มันจะมีปัญหาใน ครับ แง่ของตัวสภาพคล่อง อืม ในตลาดไอ้พันธบัตรตัวอื่น อืม เป็นลูกโซ่กัน ครับผม อันเนี้ยก็คืออยากจะเป็นประเด็นที่ฝากนักลงทุนในก่อน อ่า สิ้นปีว่า เดี๋ยวก็จะมี ต้องติ ความพูดตรงนี้ เดี๋ยว นี่ จะ คือ มี ความเสี่ยงในอนาคตนะ ใช่ครับ นะครับ ผม เดี๋ยวคุณหนุ่มจะมองบวกลบให้ว่าอีกทีหนึง ใช่ แต่นี่ ครับ คือมองเฉพาะสหรัฐอเมริกา ครับผม นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือมองอีกมุมหนึ่งนี่คือมองเรื่องของ QE QT อีกมุมก็คือว่าเมื่อก่อนเคยพูดถึง 10-2 ครับ to 10 speed อือฮึ ตอนนี้เป็นไงบ้างคุณหนุ่ม อันนั้นคือมองแบบเนกาทีฟเมื่อกี้ เมื่อกี้ที่ อ่า ที่เอาให้ดู มองภาพ อ่า ลบหมดเลย เกี่ยวกับ ระวัง เกี่ยวกับตราสารหนี้ อ่าฮะ และเป็นเนกาทีฟ อืม เมื่อกี้ที่เอาให้ดูอิมไพโบ ครับ ให้ดูตัวBB อ่า ลบด้วย 3B พวกนั้นคือฝั่งให้ระมัดระวัง ระมัดระวัง แต่ฝั่งเกี่ยวกับตัวฟิกอินข้าม อ่าฮะ ที่ยังถือว่าเป็นฝั่งโพซิทีฟ เทรดจริงๆเนี่ย10-2เนี่ย ก็ยังถือว่า ตอนเนี้ยสัญญาณมันเองเนี่ยมันยังเป็นเม็ดเงินออกจากตัวระยะยาวอยู่มากกว่าตัวสั้นอยู่ ครับ นะครับก็คือเม็ดเงินในบอลยิวพันธบัตร อืม ระยะยาวคือตัว 10 ปีตัว 5 ปีเนี่ย ครับ จะถูกขายมากกว่าในระยะสั้น อ่าฮะ ซึ่งในสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกลายเป็นว่าไอตัวพันธบัตร อืม 10 ลบด้วย 2 ปีของอเม เมื่ ริ อก่ กา อนเคยติดลบ ก็คือไอ้ มีทั้งแดงๆอยู่หน่อยนึงนะ ที่สเปนอ่ะตอนที่ติดลบอ่ะ ตอนที่แบบคนกลัวกันน่าดูเลย ใช่ก็คือตอนปลายเดือนสิงหาคม ครับ ที่ปรับลดไป อ่าฮะ นะครับแต่หลังจากนั้นอ่ะก็เป็นสีเขียวขึ้นมาตลอด และสีเขียวของสัปดาห์ล่าสุดนี่ก็คือกลายเป็นห่างกันอยู่ประมาณสักจุดสาม อ่า นะครับประมาณสัก เมื่อก่อนแคบวัดกันวันต่อวันเลย ใช่ แต่ตอนนี้ห่างคนไม่สนใจแล้ว แต่ตัวนี้คือที่บอกว่ามันเป็นปัจจัยบวก ครับ อยู่กับตลาดหุ้น อ่า หนึ่งก็คือว่าไอ้ตัว to ten space เนี่ย ติดลบ มัน เราถือว่าเป็นบวก เป็นบวก อืม อันนั้นข้อดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวยิว10 ปีของอเมริกาเอง ถ้าเราดูเฉพาะตัวมัน ตอนนี้ก็อยู่ในจุดไฮสุดตั้งแต่เดือนสิงหาคมเหมือนกัน คือให้ดู 2 แกนหนึ่งระหว่างมันกับตัว 2 ปี ครับ ตอนนี้สเปด อ่าฮะ ห่าง ห่าง มาก ขึ้น ที่สุดห่างสูงสุดตั้งแต่ เดือนสิงหา ปี 19 โอ้หนึ่งทั้งปีเลยนะ ทั้งปีครับ แต่ว่าคนนี่มองเฉพาะทูเทนสเปนนี่คือปลอดภัย ปลอดภัย คือไม่เสี่ยงเหมือนไอ้ที่เมื่อกี้ ใช่ บอกมาเล่ามาตกใจหมดเลย ก็คือว่าตั้งแต่ต้นปีไอ้จุดไฮ ครับ นับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย อ่าฮะ คือสูงสุด ครับ ตั้งแต่มกรา อ่าฮะ แล้วก็ข้อที่ 2 ก็คือว่าแม้ว่าตอนนี้สเปรดมันห่าง อืม แต่ตัว 10 ปีเองเนี่ยตอนนี้มันก็ยังอยู่ในจุดซึ่งกำลังจะทะลุแนวต้าน ครับ ตรงประมาณสัก 1.9 แล้วมันมีโอกาสที่จะขึ้นไป 2 ไป ครับ 2.5 ซึ่งเราเคยบอก 2.2 เรามองว่าที่ประมาณสัก 2.25 ประมาณนั้น 2.25 ครับโดยประมาณนะ ซึ่งไอ้ตัวนี้เองนะครับมันจึงทำให้คนซึ่งมองในแง่ของเม็ดเงิน อืม ที่ออกจากตัวความเสี่ยง ครับ ในตัวตลาดพันธบัตรที่ความเสี่ยงต่ ครับ ำไปสู่สินทรัพย์ ที่เสี่ยงขึ้น ที่เสี่ยงขึ้น อืม คือตลาดหุ้นมากขึ้นไปเข้าสินค้าโภคภัณฑ์ ครับ มากขึ้น อ่าฮะ นะครับเกิดจาก 2 อย่างที่ว่า อ่าฮะ มันก็เลยทำให้มีเม็ดเงินบางอย่างชิป
คือเริ่มจะเสี่ยงเพิ่มขึ้น ครับ นะครับสินค้าพวกมันก็ปรับตัวขึ้น ครับ แล้วตู้เทรนสเปรดอีกแบบหนึ่งตอนนี้เป็นกราฟนี่คล้ายๆกันใช่ไหม คล้ายกันก็คือ นี่จะมองยาวขึ้น แต่ให้เห็นเป็นแพทเทิร์น อ่า คืออันเมื่อกี้เนี่ยคือเห็นเป็นจุด อ่า ระหว่างต้นปีจนถึงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย อ่า มันเคยสูงสุดเท่าไหร่ อ่า ต่ำสุดมีแค่ช่วงเดียวคือตอนปลายเดือนสิงหา ครับ แต่ตัวเนี้ย อืม อันนี้คือ True Trend Spread ถ้าเป็นกราฟนะมองเป็นกราฟนะ ให้ดูแบบ ครับ ยาวเลย อ่า ในภาพเนี้ยก็จะสังเกตว่าไอ้จุดต่ำสุดของรอบเนี้ยก็คือตอนเดือนสิงหาคม อ่าน นะครับ เราก็จะสังเกตว่าตอนเนี้ยมันเริ่มปรับขึ้นมา อ่าฮะ นะครับขึ้นมาอยู่จนแบบว่ามีโอกาสที่จะทะลุอะถ้าดูชาร์ต อ่า เทคนิคก็มองกับตัวเป็น inverted head and shoulder ได้ อ่า ครับผม กราฟหัวกับหัวจะชัดเลย ใช่ มีโอกาส ครับผม ที่จะแซงขึ้นไปก็คือเป็นข่าวในเชิงบวก ครับ นะครับ ผม แล้วถ้าดูมอนิเตอร์แล้วมีอีกมุมหนึ่งไหมที่บอกว่าเสี่ยงน้อยลง ก็ในแง่ของการมองนะครับการเซอร์เวย์ ครับ วัดความเสี่ยง อ่าฮะ ใน เมื่อกี้คือในตลาดตราสารหนี้ ตลาดตราสารหนี้ นี่คือในส่วนของตัวไปเซอร์เวย์ ในเซอร์เวย์ ครับ เกี่ยวกับของการลงทุน ครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าในฝั่งของอเมริกาเขาเองเนี่ย ต้องบอกว่าบูมาก ครับ คือแบบ เขียว เขียว เกือบสุดๆเลย ครับก็คือแบบมั่นใจมาก อืม นะครับอยู่ในลักษณะแต่สิ่งที่มัน มั่นใจเนี่ยจะสังเกตว่าตัวเรโชมันดีดกลับจากที่แบบว่าเคยแบบ extreme fear คือกลัวมากๆเนี่ยขึ้นมาอยู่แบบสุดนะครับก็ถ้าคนมองดีคือมองระยะสั้นยังดี เพราะคนยังมั่นใจ มั่นใจครับ มั่นใจ ครับ ตรงนี้อยู่ แล้วมี นะครับ อีกอินดิเคเตอร์หนึ่งก็บอกว่าเริ่มเสี่ยงเพิ่มขึ้นใช่ไหม อีกตัวหนึ่งเนี่ย ครับ มันเป็นของเมอร์เรเลียส ครับ มันก็เสี่ยงเพิ่มขึ้นคล้ายๆ กับตัวเมื่อกี้ ฮะ แต่สิ่งที่เห็นก็คือว่าในแง่ของฟันเมนเจอร์เองเนี่ยไม่ได้บูแบบร้อยเหมือนคราวปี 17 อืม ตอนปี 17 จะสังเกตว่าตอนซึ่งมันขึ้นไปอยู่กรอบแดงข้างบนอ่ะอันนั้นก็คือมันมีเรื่องของนโยบายทรัมป์เกี่ยวกับการลดภาษี อืม นะครับแล้วก็ทำให้ตัว S&P อ่ะแบบ วิ่งขึ้นไปเลย วิ่งขึ้นยาว ครับ ๆ ตอนปี 17 ซึ่งขึ้นยาว อืม แล้วก็ตอนซึ่งมันปรับตัวลดลงนะครับที่ไปต่ำเป็นแบร์เนี่ยก็คือตอนช่วงกันยายน ครับ พฤศสิงหาเนี่ยที่เราเห็นว่ามันลงเป็นแบร์ อืม แต่ตอนนี้มันดิดมาจากแบร์เนี่ยขึ้นมาในช่วง 2 เดือน ตอนนี้เป็นนิวโตร เป็น คล้ายๆกั ก็ น มา นะ อยู่ตรงกลาง ไม่ได้ ควา เสี่ย ม ง หมาม าย ก คือว่ามันไม่ถึงกับว่าแม้ว่าเรื่องเทรดวอลมันจะผ่านไปเรียบร้อย ครับ แต่ในแง่ของกองทุนในแง่ฟันเมเนเจอร์ก็ยังไม่ถึงกับว่าเฮ้ยอันนี้คือ เสี่ยงมาก เสี่ยงมากที่สุด ครับผมแล้วเอามานี่คือภาพของตราสารหนี้ไปสำรวจอะไรปรากฏว่ามันดูดีขึ้น ครับ แล้วตลาดหุ้น S&P อ่าฮะ เป็นยังไง ทุกคนจะเห็นว่ามันมีการปรับตัว ครับ สูงขึ้น อืม นะครับ ก็เรียกว่าเป็น all time high อืม ทั้ง 3-4 ดัชนีหลักของอเมริกา ครับ ทั้งตัวดาวโจนส์ทั้งตัวNASDAQ ทั้งตัว S&P ทั้งตัวรัสเซลที่เป็นหุ้นเล็กนะครับ ครับ มีการปรับตัวสูงขึ้น ครับ แต่มันก็เริ่มมีคนซึ่งมองว่าในตัวการปรับขึ้นของดัชนีของ S&P รอบนี้อะตอนนี้มันโอเคมันขึ้นทั้งตลาด ครั มั บ นถึง all time high ขึ้นมา อืม แต่เขามีตัวเลขหนึ่งก็คือว่าหุ้นในตัว Market Cap ใหญ่ที่สุดของตลาดที่อเมริกาเนี่ย อืม บางช่วงเนี่ยมันเวทไปแค่แบบต่ำมาก อืม คือไม่ถึง 15%อ่ะเอา ครับ ง่ายๆมันบางปีอะคุณต้นจะสังเกตว่าไอ้ชาร์ตตัวนี้บอกถึงอะไร ไอ้ชาร์ตตัวนี้แท่งนี้คือเอาหุ้นแค่ 5 ตัว อ่าฮะ Market Cap มารวมกัน เหมือน พอมารวมกัน กับเซ็ต50 ก็คือเซ็ต5นี่ก็ S&P 5 ตัวคล้ายๆกันนะ ไม่ใช่ 5 ตัว Market Cap ใหญ่สุดของ 5 ตัวของ S&P ไม่ใช่ครับ อ๋ออั อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ของหุ้น 5 ตัวที่ไปอยู่ใน S&P อ๋อ ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ คนละด้านไม่ใช่ Market คือ ไม่ Market Cap ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ อ่า คือเอา 100% ของ Market Cap อ่า ของ ฮะ S&P ตอนเนี้ย ครับ กลายเป็นว่ามีหุ้น 5 ตัวเนี่ยอยู่ 16%กว่า อ๋อ สูงมาก คือมีอิทธิพล แสดงว่ามันขึ้นด้วยหุ้น ห้าตัว แคปใหญ่ 5 ตัว อืม ซึ่งตอนเนี้ยถ้าเรียงในแคปใหญ่ 5 ตัวเนี่ย ครับ แคปซึ่งมันมีผลกับอินเด็กซ์ของอเมริกามากก็คือตัว Apple ลำดับหนึ่ง ฮะ นะครับที่แรง อ่าฮะ ตัวที่ 2 ก็คือตัว Microsoft ฮะ นะครับตัวที่ 3 ก็คือตัว Amazon อืม แล้วก็ตัว Google อ่าฮะ และสุดท้ายคือ Facebook อ่า คือพูดง่ายๆใน ในกลุ่ม 5 ตัว เทคโน เนี้ โลยีหมดเลย ใช่ใน 5 ตัวเนี้ยกำลังจะเป็นตัว อ่า ชี้น อ่า ำทิศทางของ ถ้าตัวนี้ขึ้นก็ต้องควรจะขึ้น ใช่ ถ้าตัวนี้ลงก็ควรจะลง ใช่ครับผม มาในพูดถึงตัวแคปใหญ่แล้ว อ่าฮะ วิเคราะห์ Apple ให้ฟังหน่อย ก็ ว่าตอนนี้ Apple เนี่ยถูกหรือแพงได้ระวังตัวหน่อย ก็สิ่งที่ ครับ ให้ดูก็คือว่า
ตอนนี้ราคาหุ้นมันปรับตัวขึ้นมา กลุ่มไฮเทคโนโลยีที่ทำให้ S&P เนี่ยขึ้นแล้วก็เป็นตัวซึ่งแข็งแรงกว่าตลาดทั่วไปเนี่ยเราจะสังเกตว่าเอาราคาก่อน 52 วีคโลของตัว Apple เนี่ยคือ142 เหรียญหลังสุดนี่คือขึ้นมาประมาณ 279นะครับขึ้นมาประมาณ 114% เห็นแล้วอิจฉามากแบบเร็วมากนะฮะตัว S&P ขึ้นแค่ 27%ครับแต่หุ้นหลักที่บอกว่าที่มันเข้ามามีแล้วตัวอื่นลงครับApple จะขึ้นใช่แล้วก็อีกตัวหนึ่งขึ้นมาก็คือที่เขาดูกันก็คือตัวด้านมุมขวาในข้างล่างก็คือตัว PE อยู่ประมาณ 21ซึ่งก็สูงกว่าดัชนีรวมนิดเดียวนะครับสูงกว่าแต่สูงกว่านิดหน่อยแต่จะสูงมากหน่อยก็คือแต่ก็ไม่ได้แพงมากคือถ้ามองเฉพาะตัวคือเทียบกับตัว S&P เองใช่อาจจะไม่แพงมากใช่แต่เราจะสังเกตว่าตั้งแต่ปี19เนี่ยมันเป็นปีซึ่งเทรด PE ที่สูงขึ้นตลอดนะครับแต่เราเคยได้ยินนะครับว่าคนหนึ่งที่เข้าไปซื้อหุ้น Apple แล้วซื้อแล้วลงเลยนะครับช่วงที่ประมาณสัก160ถึง170 เหรียญนะก็คือวอร์เรน บัฟเฟตซื้อปั๊บลงปั๊บลงเลยครับวอร์เรน บัฟเฟตมองอะไรไม่รู้แต่พอไปซื้อปึ้งหุ้นตัว Apple เนี่ยปรับตัวลดลงแต่สักพักก็ขึ้นตอนนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาเป็นแต่ว่าแต่วอร์เรน บัฟเฟตไม่ดูจังหวะไม่ดูไทมิ่งอะไรเงี้ยนะเนี่ยคือแล้วแต่สไตล์นะเขาดูเรื่องของ valuation เรื่องของตัวธุรกิจในอนาคตในพูดถึงตัว Apple และพูดถึง S&P เลยโดยรวมตอนนี้ก็ไปได้อีกไหมก็นั่นคือภาพที่ Impact นะครับว่ามันเกิดขึ้นนะฮะขึ้นทั้งตลาดแต่มีตัวใหญ่ที่ขึ้นมาตอนนี้ดัชนีของตัว S&P นะครับก็ขึ้นมาอยู่ในจุดที่ all time high ที่อย่างเราคุยกันนะครับประมาณ3,190 กว่าตรงแถวๆเนี้ยที่เกิดไฮเนี่ยจะสังเกตว่าชาร์ตมันยังเป็นมีโมเมนตัมที่จะเกิดปรับตัวขึ้นอยู่แต่ในสัปดาห์นี้ผมมองว่าอยากจะเอามาปัจจัยเกี่ยวกับข้อมูลบางอย่างนะครับนอกจากว่า1มันขึ้นด้วยตัวใหญ่2อะไรที่มันเป็นตัวบ่งบอกว่า S&P ก็เริ่มอาจจะต้องระมัดระวังแล้วเหมือนกันนะครับซึ่งใน2ตัวที่เอามาให้นักลงทุนดูก็คือว่าในตลาดต่างประเทศเองที่คือ S&P เองตัวดัชนียังขึ้นถ้าเราดูกราฟเนี่ยก็ยังขึ้นต่อมันเป็นขึ้นต่อมันเหมือนว่าเทคนิคเป็นบูเป็นบูนะครับแต่ในตลาดเองเนี่ยเขามีการวัดความเสี่ยงของ S&P เนี่ยอยู่2ด้านจริงๆเอา2ด้านหลักจริงๆถ้าเราเคยได้ยินก็คือ Wix Index คล้ายๆงั้นอันนี้คือตัวอะไรฮะSQ Index นะครับ SQ Index ก็คือเป็นการวัดความผันผวนฝั่งตัว Put Option ซึ่งดัชนีตัวนี้ก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันเทรดต่ำกว่า135ลงไปเนี่ยไอตัว S&P เป็นขาขึ้นยังมีโมเมนตัมที่ดีแต่ดัชนีไอตัว SQSKEW นะครับใครที่ไปเซิร์ชหาดูเนี่ยดูได้เลยแต่สังเกตว่าวันที่เอามาให้นักลงทุนดูก็คือณสิ้นสุดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนี่ยมันขึ้นมา150คนที่เทรดมองปัจจัยด้านลงในตลาดมีมากขึ้นแบบถือว่าสูงเลยแหละมีดัชนีนี้แล้วตัวดัชนีนี้เนี่ยนักกลยุทธ์หรือนักวิเคราะห์ที่ใช้เนี่ยมักจะบอกว่ามันคือตัว lead ตัวนำหน้าของตัว S&P จะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก 1-2 เดือนนะครับที่จะทำให้หลังจากตัวนี้ขึ้นไปมากกว่า140เมื่อไหร่จะมีความเสี่ยงว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงสูงมากครับผม นะครับอินดิเคเตอร์ตัวหนึ่งนะมาดูอีกตัวหนึ่งคือที่ใช้กันบ่อยๆคือ Wix Index ตัวนั้นคือวัดในฝั่ง Put Option อันนี้คือฝั่งรองนี่คือฝั่ง Call Option ของ S&P เหมือนกันจะสังเกตว่าถ้าคนดูฝั่งเดียวคือ Wix Index เนี่ยมันต่ำกว่า20คือมันดีแล้วรอบนี้มันต่ำกว่า15เนี่ยมานานก็คือเป็นแท่งกราฟสีแดงซึ่งปรับตัวลดลงแต่สิ่งที่ผมเริ่มเห็นสัญญาณในตัว Wix Index ของตัว S&P 2 วันก็คือเมื่อวันพุธที่ผ่านมากับวันพฤหัสแม้ว่า S&P กับดาวโจนส์จะทำไฮแต่จะสังเกตว่าตัว Wix Index เนี่ยเปิดแก็บจาก12ขึ้นมาประมาณ14คือเปิดแก็บโดดขึ้นเหมือนไม่มีกราฟแต่จริงๆแล้วมันโดดขึ้นมามันโดดขึ้นมาเป็นแก็บเปิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็มองว่าจาก2ตัวเกี่ยวกับเรื่องทั้งพุทธทั้งคอทั้งพุทธและคอเนี่ยแสดงว่าตอนนี้คือดูทั้งฝั่งพุทธ
ใช่ครับ ฝั่งคอ อือฮึ มองว่าอันตรายใช่ไหม อันตราย อ่าฮะ มองว่ามีโอกาสที่จะเกิดการ correction ของ ครับ ตัวดัชนี S&P ได้ อืม นะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่อยากให้นักลงทุนติดตาม ซึ่ ซึ่ ง งผมมีความเชื่อนะ มัน ผก็ นานไหมตกลงมันนานประมาณ ไม่นาน ไม่นานคือ ลีดแค่หนึ่ง หนึ่งเดือน ครับ อ๋อ1 ถึง 2 เดือน แล้วก็ แต่ไม่ได้เร็วแบบพรุ่งนี้นะ ค่อนข้าง ไม่ใช่นะ นะครับถ้าคนที่ติดตามตัวผมเองนี่ผม ครับ มั่นใจในแง่ของตัวดัชนีชี้นำทั้ง 2 ตัวนี้ อ่า ว่าถ้ามันขึ้นมาแบบนี้ตลาดจะต้องมีการ แต่นักวิเคราะห์ correction ของที่นั่นได้ข่าวว่าแบบไม่ปกตินะ มองอินเด็กซ์มันจะไปต่อนะ ก็ ส่วนใหญ่อย่างนั้น ไปต่อไหม ครับ คือเป็นปกติของนักวิเคราะห์ ไม่ว่าจะไทยและต่างประเทศ เหมือนกัน เหมือนกัน คือ เวลาช่วงปลายปีถึงต้นปี ต้องมองปีหน้าม องปีหน้า คาดการณ์ปีหน้า เวลาคาดการณ์ปีหน้าเนี่ย อืม น้อยเฮาส์ที่จะมองว่า ลง หุ้นลง อ่า คุณต้นนึกออกไหม อ่า โดยเฉพาะของฝั่งอเมริกาเขาเองเนี่ย เห ปี มือน นี้ กันทฤษฎีเดียวกัน คือเขาขึ้นอ่ะคือตลาดเขาขึ้น โดยเฉพาะปีนี้แบบเป็นปี อ่า ซึ่งแบบแฮปปี้แบบมาก อ่า แฮปปี้มากเพราะผลตอบแทน ครับ 27% อืม แต่หุ้นบางตัวที่บอกเมื่อกี้ Apple เนี่ย100% อ่า นะฮะนั่นดีมาก อืม แต่สิ่งที่เราเห็นตอนเนี้ย ครับ เขาก็มองดี อันเนี้ย แต่ละเฮาส์เลย แต่ โบกี้ใหญ่ของต่างประเทศของอเมริกา ของอเมริกา อืม ซึ่งมามองเนี่ยว่าตัว 2020 อ่า ตัว target price มันจะอยู่เท่าไหร่ อ่าฮะ จะสังเกตว่าสูงสุดของนักกลยุทธ์ที่ให้ไว้ ครั ก็ บ คือ อ่า 3,500 ต่ำสุดในสไลด์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ โอ้ 3,425 ก็คือมองอัพไซด์น่ะยังดี อืม ก็คือพูดง่ายๆ มองว่าอัพไซด์จากตรงนี้ประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณ 300 จุด ครับ 300 จุดถ้ามองเป็นเปอร์เซ็นต์ อืม ที่ดัชนีเมื่อกี้ที่คุยว่า 3,100 กว่า อ่า ก็ เกือบ ขึ้นไปอีก 10% 300 จุด มัน อืม เกือบ 10% ครับผม แต่จะสังเกตว่ารีเทิร์นตามต่อให้ Wall Street มองว่ามันจะขึ้นไปแบบเนี้ย ครับ เราก็จะมองว่าเฮ้ยมันมีโอกาสขึ้นไหมมี อ่า แต่อัพไซด์มันไม่เยอะเหมือนปีนี้ อ่า นะครับ ผมแล้วถ้าเป็นแบบนี้แล้วหุ้นไทยจะดูดีไหม คือ เป็นประโยชน์ต่อ emerging market ไหมเพราะจะ อ่า ย้ายจาก S&P มาอยู่ทาง emerging market คือณตอนเนี้ย อืม เราเคยเอามาให้นักวิเคราะห์ดูว่า ครับ ว่าการประเมิน e a r n i n g ครับ ของในตลาดทั่วโลกเนี่ย อืม e a r n i n g ทุกคนมองต้นปีมักจะมองดี อ่า แต่นักวิเคราะห์จะ ปรับลง ปรับขึ้นหรือปรับลงโอเคก็เมื่อแบบ result มันออกมาอีกครั้งหนึ่ง อ่า แต่ตอนนี้ถ้าเราเรียงตามภูมิภาคว่า e a r n i n g เองประเทศซึ่งจะโตเยอะ อืม ก็คือจริงๆ คือฝั่งยุโรป ครับ ในแง่ของ e a r n i n g อ่า emerging market ก็จะโตใกล้ๆเคียงกันกับตัวของ อเมริกาอืม นะครับ โตกันประมาณสัก 8-10% ครับ แถวๆนี้ ฮะ มันก็ ไหนพูดถึงยุโรปแล้วยุโรปเป็นไงบ้าง ก็ ยุโรปก็ยังเป็นบวก นะครับ แล้วถ้ามองตลาดใหญ่เนี่ยคุณหนุ่มมองว่ายุโรปจะดีกว่า ผมยังมองว่า อ่า ในยุโรปที่ประเมิน อืม ในแง่ของกำไรเองที่ก็จะกลับมา นะครับที่ดี ก็จะสังเกตว่าไอ้ตัวราคาหุ้น อืม ในตัวยุโรปเองนะครับ ก็เหมือนดัชนี S&P เมื่อกี้ ครับ คือปรับตัวทำไฮ อ่า เมื่อกี้เอา S&P ให้ดู อันนี้ยุโรปก็ทำไฮ ครับ แต่ข้อดีของปีหน้าคืออ ม ยุโรป forecast earning โตมากกว่าอเมริกา อ่าฮะ โตอยู่ประมาณสัก 12% อ่า ฮะ เฉลี่ยนะ เฉลี่ยครับผม แล้วกลุ่มแบงค์นี่ได้ข่าวว่าโอ้โหแย่เลย ก็ ของที่ยุโรปนะ ก็มันมีดาวเกตไป อืม นะครับ แต่ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้น ครับ คือราคาหุ้นก็เริ่มมีการซื้อกลับขึ้นมา คือกลุ่มแบงค์นี่เริ่มจะทำจุดต่ำสุดเดิม ที่ ไม่หลุด ต่างประ เอา เทศ ไว้ง่าย ใช่ อืม คือเริ่มกลับขึ้นมา อืม แต่ที่บอกว่ากลับเพราะอะไร ครับ กลับเพราะเรื่องของบอลยูชัดเจนมา อ่าก ฮะ บอลยูในยุโรปเองนะค ครั รับ บ ที่เคยแบบติดลบเยอะๆนะครับ ตอนนี้มันเริ่มดีดกลับขึ้นมา อ่าฮะ นะครับคือทุกอย่างมันไปสะท้อน อืม กับหลายๆตัวเลข ครับ นะครับไปสะท้อนกับภาคการผลิต อ่าฮะ ไปสะท้อนกับในตลาดเงิน ครับ ที่มีแรงขายในตลาดพันธบัตร อืม เราจึงสังเกตว่าหุ้นกลุ่มธนาคารเองนอกจากว่ากลุ่มธนาคารนี้ยังไม่ทำไฮ อ่าฮะ สิ่งที่เอามาเปรียบเทียบให้นักลงทุนดูคือว่าดัชนีทำไฮแล้ว อ่าฮะ แสดงว่ามันขึ้นมาด้วยกลุ่มอื่น ครับ แต่กลุ่มซึ่ง underperform ก็คือกลุ่มธนาคารเนี่ย อืม เพิ่งจะวกกลับตัวขึ้นมา ครับ ครับผมนั่นคือภาพของกลุ่มธนาคารมาดูเศรษฐกิจ ครับ ของฝั่งยุโรปบ้างนะครับ อ่าฮะ โดยเฉพาะพี่เบิ้มเยอรมันตอนนี้เป็นไง ก็ดัชนีความเชื่อมั่นภาคธุรกิจ ครับ นะครับของอเมริกาก็ถือว่าสูงสุดตั้งแต่เดือนมิถุนา อ่า อันนี้ก็ในรอบ 6 เดือน ครับ นะครับก็
ก็อันนี้ที่ผมบอกว่า คอนเฟิร์มว่าจะยุโรปจะดีกว่ามันมองภาพแล้วมันที่สำคัญคือมันรีบาว มันวกกลับจากไม่ใช่แบบขึ้นมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคือมันวกกลับนะครับไอ้ความมั่นใจภาคธุรกิจเนี่ยมันวกกลับจากจุดต่ำซึ่งเราดูโมเมนตัมถ้าดูแบบนี้คือมันยังมีรูมในการปรับตัวขึ้นที่ต่อปรับตัวขึ้นไปได้อยู่เพราะฉะนั้นภาพ2ภาพจึงให้เห็นเลยว่าในตลาดหุ้นในสินทรัพย์เสี่ยงผมยังเชื่อว่ายังถูกเม็ดเงินที่จะอัดเข้าไปต่อได้นะครับแต่ก็ฝั่งยุโรปก็จะมากกว่านิดนึงมาดูในเอเชียบ้างนะครับที่หลายคนค่อนข้างกลัวก็คือเรื่องของการส่งออกของประเทศไทยนะครับเศรษฐกิจของญี่ปุ่นอาจจะดูไม่ค่อยดีนะครับตอนนี้ญี่ปุ่นนี้อัปเดตล่าสุดเป็นไงบ้างคุณหนุ่มก็ในสัปดาห์นี้เอามาให้นักลงทุนดูเพราะว่ามันเป็นตัวเลขของ Import ก็คือนำเข้าสินค้าของญี่ปุ่นนะครับชี้ลงก็คือพฤศจิกายนปรับตัวลดลง 15% นะครับต่ำสุดของปีนี้นะครับต่ำสุดของปีโอ้แย่เลยยังแย่อยู่แต่หุ้นยังขึ้นนะแต่ทุกคนบอกเหมือนจะรับที่เอาตัวนี้มาให้ดูเพราะว่าพรุ่งนี้ก็คือวันที่ไม่ใช่พรุ่งนี้วันที่23บ้านเราจะมีประกาศตัวเลขส่งออกนะครับประกาศตัวเลขส่งออกว่าติดลบหรือเปล่าจะติดลบหรือเปล่าของเราคาดการว่าจะติดลบประมาณสัก 4% ของไทยนะของไทยว่าจะติดลบส่งออกจากเดือนพฤศจิกายนประกาศออกมาเนี่ยจะติดลบ 4% เดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าเช้าวันที่23ก็จะเป็นยังไงแต่น้อยๆเนี่ยมันก็จะสะท้อนกันกับตัวเลข Import เพราะในแง่ที่เราเคยวิเคราะห์นักลงทุนฟังว่าในแง่ของ Supply Chain ถ้าตัว Import ของประเทศต่างๆเนี่ยมันยังไม่โตขึ้นของญี่ปุ่นของจีนอะไรอย่างนี้นะมันยังไม่ปรับขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญในแง่ของภาคการส่งออกนำเข้าเราผมก็ยังเชื่อว่าน่าจะไม่ได้ดีกว่าคาดมีโอกาสที่จะแต่แฮนดิแคปเราจะดีขึ้นไหมในเรื่องของค่าเงินบาทของเราเนี่ยตอนนี้แข็งมากเนี่ยก็ดีขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวดีขึ้นเพราะว่าในแง่ของตัวค่าเงินบาทนะครับเทียบกับกลุ่ม Emerging Market ด้วยกันนะครับในตอนหลังเราเห็นแล้วว่าเงินบาทจะไม่ได้เป็นตัวที่พักเงินอันดับหนึ่งนะครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้อย่างในสัปดาห์ล่าสุดนะครับสัปดาห์ล่าสุดก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงวันที่10ธันวาคมถึง18ธันวาคมภาพนี้คือภาพของค่าเงินใน Emerging Market ทั้งหมด24ประเทศว่าใครแข็งค่ามากกว่าเพื่อนนะครับแล้วใครแข็งน้อยที่สุดกลายเป็นว่าใน24ประเทศของ Emerging Market ไทยคุณต้นดูอยู่อันดับ19มองแทบไม่เห็นเลยที่แข็งค่าอันดับหนึ่งก็คือชิลีเซาท์แอฟริกาแอฟริกาใต้แล้วก็เกาหลีใต้นะครับพวกนั้นแข็งระดับ 2% กว่าแต่ไทยเนี่ยไม่แข็งเลยไทยอยู่ติดกับฟิลิปปินส์คือ 0.1617 นั่นคือบอกถึงอะไรบอกถึงว่าในภาคส่งออกเราที่มันจะเป็นบวกอันนี้เคยที่พูดให้นักลงทุนฟังแล้วว่าเงินเราจะแบบไม่ได้แข็งเป็นลีดเดอร์เป็นผู้นำเหมือนเมื่อปีที่แล้ว2 ปีที่ผ่านมาครับจะเป็นตัวซึ่งอาจจะช่วยกลุ่มส่งออกได้ครับผมแล้วสรุปภาพรวมทั้งหมดแล้วตอนนี้คุณหนุ่มมองตลาดหุ้นไทยก็มองที่เอฟเฟกต์เข้ามานะครับเมื่อกี้มองก็คือว่าสัปดาห์นี้ตลาดข้างนอกเนี่ยโอเคเขาจะเป็นลองวิกเอนด์นะครับเป็นช่วงวันหยุดคริสต์มาสก็จะมีการหยุดบ้างตัวเลขเศรษฐกิจหลายตัวแทบจะไม่มีนะครับพวกตัวเลขน้ำมันเองเนี่ยยังเป็นประกาศช่วงวันศุกร์ที่จะกลับมาซื้อขายเลยคิดว่ามันคงจะเป็นในแง่ของปัจจัยข้างในแต่ปัจจัยที่เอามาให้นักลงทุนฟังเนี่ยตั้งแต่ต้นรายการเนี่ยคือสิ่งที่อยากให้ตามผมบอกว่ามันคือเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับการลงทุนของนักลงทุนจะได้วาง strategy ในอนาคตได้ใช่ครับคือรอบนี้ตัวสั้นอาจจะเห็นตลาดมีโอกาสที่จะปรับขึ้นสั้นๆได้อยู่เพราะหุ้นเราในแง่ของ performance มันต่ำกว่า global นะครับแล้วก็คาดหวังของการทำ window dressing ในสัปดาห์นี้ขึ้นมาบ้างแต่เราอย่าลืมว่ามันยังไม่ได้มีอะไรมาเปลี่ยนโครงสร้างนะครับของราคาหุ้นในเชิงพื้นฐานเพราะฉะนั้นก็มองว่าพอจบ window dressing แล้วมันอาจจะยังไม่ดีแต่ถ้ามองแบบเป็นสินทรัพย์ต่อสินทรัพย์แล้วเนี่ยก็จะมองว่าช็อตเทอมนะครับ
สินทรัพย์เสี่ยงคือตลาดหุ้นยังเป็นบวก อืม แต่เริ่มมีประเด็นซึ่งเป็นความเสี่ยงเนี่ย อืม เพิ่มเติมมากขึ้น ครับผม นะครับโดยเฉพาะใน global market ด้วย ก็ง่ายๆคือสรุปก็คือว่าลงทุนอย่างระมัดระวังแล้วกัน ใช่ครับ นะครับแล้วถ้าดูเทคนิคของ Set Index เป็นไงบ้างราย ก็ วันรายสัปดาห์ ในรายสัปดาห์ ครับ นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยดัชนีขึ้นมา อืม ปิด 1,572 ได้ อืม ก็คือสรุปง่ายๆว่าตรงจุดโล 1545 1546 แถวๆนั้นน่ะยังสามารถเป็นจุดซัพพอร์ต ครับ นะครับเป็นแนวรับที่ทำให้ดัชนียังแข็งแกร่ง อืม ยังกลับขึ้นมาได้นะค ครั รับบ จะสังเกตว่าตัวแท่งเทียนคันเดลสติ๊กของรายสัปดาห์ ก็เป็นแท่งซึ่งมีหางยาว อืม ๆนะครับก็ไม่ถึงกับเป็นตัวแฮมเบอร์ อืม แต่ก็บอกว่ามันมีสัญญาณรีเวิร์สกลับขึ้นมา ครับ แต่สัญญาณอินดิเคเตอร์ตัวอื่น ซึ่งเป็นประเภท direction ครับ ก็ยังยืนยันว่าไอราคาหุ้นในระยะกลาง อืม ผมยังยืนยันว่ายัง อืม ปรับตัวเป็นแนวโน้มที่จะเป็นไซด์เวย์ดาวน์ยังเป็นขาลงอยู่ คือ รับ มี ผม ขึ้นบ้างลงบ้าง แต่ว่าลงมากกว่าขึ้น ใช่ครับ คล้ายๆกันนะ ผม ถ้ารายวันยังไงครับ รายวันก็เหมือนกันครับ รายวันเนี่ยดัชนีถ้าเราย้อนหลังดูไปเนี่ยในประมาณสัก 12 วันทำการ ครับ จะสังเกตว่า ดัชนีตัวเซตอินเด็กเทรดอยู่ในกรอบ อืม คือกรอบด้านบนก็คือ1580 เอา ครับ กลมๆนะฮะ ข้างล่างก็คือเมื่อกี้ที่บอกก็คือ อืม 1545 นะครับ นี่คือกรอบของดัชนีในแง่ประมาณสัก 12 วันทำการที่ผ่านมา ครับ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้การวินโดว์เลสซิ่งยังไงก็แล้วแต่ ถ้าจุดที่จะเปลี่ยนของดัชนีจริงๆอ่ะผมยังเชื่อว่าต้องทะลุยืนเส้น 50 วันให้ได้ ที่ 1595 600 1,600ประมาณนั้น เอา 1595เลยครับ ตรงๆหนึ่ง เอา ต้องยืน ครับ 1595ให้ได้ 1595 ครับไม่ อืม คือถ้าไม่ผ่านตัว 1595 ครับ ระยะกลางของเซตบ้านเราเนี่ย อ่าฮะ ก็ยังมีโอกาสที่จะปรับลง อ่า แล้วก็ยังมีต้องไปลุ้นเทสตัวซัพพอร์ต ครับ อืม 1545ยังต้อง มีโอกาสลงไปถึง มี เหมื โอ อนเดิม กาสอยู่ เพราะฉะนั้นมันคือเป็นกรอบไซด์เวย์จริง อืม ๆนะครับซึ่งกรอบไซด์เวย์ตรงนี้ถ้าเราดูว่า 1580 อืม 1545นะครับมันก็อยู่ประมาณ 40 จุด ถือว่าเยอะนะ ก็ ถ้าคุณจับจังหวะถูกนี่ก็ได้กำไรเหมือนกัน ก็มันคงเป็นการปรับกลุ่มมากกว่า ครับ เพราะในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นดัชนีเป็นแบบนี้ อืม นะครับ โดยเฉพาะแท่งรายวันซึ่งปรับตัวขึ้นมา 3 วัน อืม แต่สัปดาห์นี้มีทั้งหุ้นซึ่งขึ้นแรงแล้วก็ลงแรง ฮะ โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ต้นสัปดาห์เห็นเลยครับ หุ้นเกี่ยวกับพวกความเสี่ยง อืม ต่ อ่าฮะ ำคือ utility ช่วงวันจันทร์วันอังคารของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย อืม ปรับตัวลดลงค่อนข้าง อืม แรงนะครับ อืม ทุกตัวในกลุ่ม แล้วก็มีเซกเตอร์หนึ่งขึ้น ก็ปรับขึ้นมาเวทขึ้นมา ครับ อย่างเช่นพวก ICT อืม นะครับ Advance D-Tech อะไรก็ปรับขึ้นมา กลุ่มธนาคารซึ่งลงก็ปรับขึ้นมา อ่าฮะ เดี๋ยวก็ แต่ดูว่า sector แต่ว่า ค่ เซ ย ก ๆ เตอร์ห ไป นึ่งค่อยว่ากัน ใช่ นะครับทีเฟกตลาดทีเฟกแนะนำยังไงดี ที่เฟกจะสังเกตว่ารอบนี้เดี๋ยวมันจะเทรดวันสุดท้ายก็คือวันพฤหัสนี้ อืม นะครับเสร็จวันสุดท้ายเนี่ยรอบนี้จริง ๆ แล้วความวอลทายความผันผวน ผมมองว่ารอบนี้อาจจะไม่เยอะเหมือนการปิดควอเตอร์ของแต่ละไตรมาสนะคุณต้น อืม เหตุผลเพราะอะไรดู2ช่องนะฮะ คือดูตัวช่องรายไตรมาส ฮะ กับช่องเยียรี่ อืม จะสังเกตว่ารายไตรมาสเนี่ยตอนนี้ foreign net short อยู่ประมาณ อืม 50,000 สัญญา เยอะไหม ไม่เยอะ อ๋อ คือปกติ คือหมายความว่าก็ถือครองแบบไม่ คือ เท่าไหร่ ถ้า แล้ว บางทีมันเขาจะเอียงแบบเน็ต ชัดๆเลย บางทีช็อตดู 90,000 แสนหนึ่ง กว่า ตอนนี้ ห แค่ รือลอง 50,000 ก็8-9,000 อืม ตอนนี้กลายเป็นว่า foreign เองเนี่ย ครับ 50,000 หรือมองแบบทั้งปีเลย อืม เย a รี่เนี่ยกลายเป็นว่าทั้งปีตอนนี้ต่างชาติลองแค่14,000 อ่าฮะ กลายเป็นว่า เหมือนทุกคนเล่นกันไปเนี่ย จบไปเรียบร้อย จบไปเรียบร้อยแล้วคล้ายๆกันนะ เพราะฉะนั้นมองถ้าเฉพาะ T-Fec เผลอๆว่า อืม ความผันผวนอาจจะแบบไม่เยอะ เพราะ position ของสถาบันของต่างชาติ จบไปเรียบร้อยแล้ว ของไตรมาสนี้ อืม มันไม่ได้เยอะ ครับผม แต่ด้วยว่าที่บอกว่าไอ้หุ้นน่ะมัน ครับ หลายตัวมันถูกก็ อ่า หวังว่า Windows อาจจะเกิด เดี๋ ขึ้ ยวน ค่อยว่า ได้ กันมาดูเซต50 ตัวเส้น 50 ครับ นะครับก็แนวต้านอยู่ตัวเส้น 50 วันครับ อืม ประมาณสัก 1072 ครับ แถวๆนั้น อ่าฮะ นะครับ ครับ 1072 เพราะฉะนั้นถ้าคนเทรดตัวซีรีส์ Z อืม นะครับซึ่งก็ยังมี Open Interest อยู่ อืม สูงอยู่นะครับ อืม ประมาณ 290,000 สัญญาเนี่ย ครับ ก็ดูว่าจะมีการโลไปซีรีส์ H ของ อืม ปี
63จำนวนเท่าไหร่แต่เราก็จะสังเกตว่าไอ้สิ่งที่มองวอลุ่มการเทรดของซีรีส์ Z เนี่ยไม่ได้มากขึ้นเพราะแม้ว่าวอลุ่มอย่างเงี้ยที่ผมบอกว่าพอมันดูเน็ตของแต่ละสถาบันแล้วมันยังอยู่นิ่งๆนะครับเพราะฉะนั้นก็มองในกรอบของสัปดาห์หน้าก็คือว่าจุดกรอบด้านบนสำคัญก็คือ 1072 ก็คือตัวเส้น 50 วันแล้วก็ตรงจุดโลก็คือประมาณสัก 1055 แถวๆนั้นนะครับตัวฟิวเจอร์คล้ายไหมตัวฟิวเจอร์ก็ถ้าตัว Z คล้ายกันแต่ถ้าเป็นตัวซีรีส์ H ซีรีส์เดือนมีนาปีหน้าเนี่ยมันก็จะดิสเคาท์อยู่ประมาณสัก 3-4 จุดก็จะเทรดจากตัวสปอร์ตไปประมาณนั้นครับผมอันนั้นก็คือภาพของตัวฟิวเจอร์แล้วมาดูนี่ฟิวเจอร์คล้ายๆกันนะนะครับคือตัวซีรีส์ H 105 กว่า106 กว่าครับผมมาสรุปนิดนึงก็คือประเด็นณวันนี้คือมองว่าในช่วงของสัปดาห์สุดท้ายน่าอย่างไซด์เวย์ประมาณทัก1,540 ถึง 1,580 โดยประมาณครับผมนะครับมาดูแต่ละสินทรัพย์1สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกว่ามันเริ่มมีการเปลี่ยนโยกย้ายในกลุ่มในเกี่ยวกับคอมมูนิตี้เข้ามานะครับโดยเฉพาะตัวออยล์ก็คือตัวน้ำมันนะครับขึ้นแบบชัดเจนมากนะครับเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ด้านฝั่งเปิดลองนะครับทั้งฟิวเจอร์ทั้งออปชันเนี่ยค่อนข้างสูงในเวสต์เท็กซัสในเบนซ์เนี่ยถือว่าสูงมากมันจึงทำให้ไอตัวราคาน้ำมันนะครับหลังจากที่มีประชุมโอเปกเนี่ยอย่างภาพทั้งเปิดโพซิชันก็คล้ายๆกันด้วยก็เปิดโพซิชันอันนั้นคือขึ้นมากกว่าอันนี้เห็นแบบตัวเดียวคือให้เห็นน้ำมันตารางนั้นจริงๆคอมมูนิตี้ทั้งหมดตัวนั้นคอมมูนิตี้ทั้งหมดเราจะสังเกตว่าตัวเน็ตนะครับในลองในเบรสในเวสต์เท็กซัสซึ่งเป็นเส้นปากแล้วก็สีเหลืองนี่คือรวมทุกตัวปรับตัวสูงขึ้นนะครับเราจึงมองว่าไอ้ตัวราคาน้ำมันนะครับที่เคยบอกนักลงทุนว่าสัก2 สัปดาห์ไป1 เดือนยังไงยังเป็นบวกอยู่นะครับครับผมดูราคาน้ำมันนิดนึงตอนนี้วิเคราะห์ในทางกราฟเป็นไงบ้างก็ยังบวกนะครับก็มาไฮตรงนี่ของเวสต์เท็กซัสใช่ไหมใช่เวสต์เท็กซัสที่อยู่ตรงนี้คือประมาณ61 เหรียญกว่าใกล้เคียงนะครับสูงจุดประมาณตอนเดือนกันยายนที่เขาขึ้นมาก่อนแล้วก็ก่อนจะมีเหตุการณ์ที่ซาอุซึ่งปรับลงต่อเนื่องแต่จะสังเกตว่าการขึ้นของราคาน้ำมันในรอบนี้มันขึ้นแบบค่อนข้างขยับขึ้นนะครับขยับขึ้นทีละนิดนะครับวันละนิดหน่อยวันละ 1% ไม่ถึง 2% แล้วก็ยังปรับขึ้นต่อเนื่องขึ้นแบบนี้มันทำให้ลักษณะการถูกเทคไม่ค่อยได้เกิดขึ้นแล้วประเด็นข่าวที่บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเนี่ยในช็อตเทอมเนี่ยข่าวฝั่งเป็นเนกาทีฟเนี่ยก็ไม่ได้เกิดขึ้นสัญญาณแบบนี้เองราคาน้ำมันยังมีโอกาสนะครับตอนนี้อาจจะมีแนวต้านกดอยู่แถวประมาณ 63-64 เหรียญแต่ก็ยังมีอัพไซด์เลยก็ยังถือว่ามีอัพไซด์ปรับตัวขึ้นได้อยู่นะครับผมมาดูประเด็นนอกจากเรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับตัวขึ้นมาแล้วปิโตรเคมีสายเดียวกันเลยคือในกลุ่มพลังงานตอนนี้ปิโตรเคมีเป็นไงมันก็จะล้อตามกับตัวราคาน้ำมันนะครับปิโตรเคมีก็จะปรับตัวขึ้นเสร็จแล้วสิ่งที่รวมถึงหุ้นในอเมริกาด้วยฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อเช้าวันศุกร์ที่ผ่านมาจีนก็มีต้องเรียกว่าเซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับก็คือว่าจีนเองมีการปรับลดนะครับภาษีเกี่ยวกับสินค้าปิโตรเคมีและน้ำมันให้กับตัวอเมริกานะครับแล้วก็เริ่มวันที่ 26 ธันวาคมนะครับซึ่งมันมีผลกับตอนนี้เองเนี่ยก็คือราคาของตัวปิโตรเคมีนะครับที่ปรับตัวดีขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าสินค้าส่งออกด้านปิโตรเคมีแล้วก็น้ำมันที่จะเข้าจีนได้ปรับลดภาษีนะครับเราเห็นว่าตอนนี้หุ้นกลุ่มปิโตรเคมีเนี่ยมันปรับตัวค่อยๆขยับขึ้นผมมองว่าตัวนี้มันคือเป็นการขึ้นในลักษณะของการเทรดแบบโรเทชันแบบโฟเข้าไม่ใช่เป็นวินโดว์เดซซิ่งเฉยๆแยกกันนะฮะว่าถ้าวินโดว์เดซซิ่งคือมันถูกจบเดี๋ยวจบแค่ธันวาก็จบกันใช่แต่สิ่งที่เห็นเนี่ยก็คือว่าราคาหุ้นของกลุ่มปิโตรเคมีหลักๆ
นะครับทั้งที่เป็น global อย่างตัวที่ให้นักลงทุนดูตรงนี้คือตัวดาวโจนส์เคมีคอลซึ่งเป็นตัวแบบเหมือนเซกเตอร์บ้านเราแต่เป็นที่ดาวโจนส์ใช่คล้ายๆกันนะตัวใหญ่ของเคมีคอลเลยในช่วงของ1 สัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมาก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ราคาหุ้นก็อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย20กับ50 วันก็พูดง่ายๆถ้าเป็นหุ้นที่เราซื้อได้ก็เป็นสัญญาณซื้อสังเกตว่าสัญญาณ MACD ก็ปรับตัวสูงขึ้นแต่ภาพนี้มันเป็น global มันอาจจะดูใหญ่ไกลตัวเกินไปไกลตัวแล้วไม่ใกล้เคียงกับหุ้นที่เป็นปิโตรเคมีของบ้านเราเท่าไหร่แต่ตัวซึ่งผมมองว่าใกล้เคียงมันมีคือโมเมนตัมเนี่ยมันไปทางนั้นน่ะใช่แต่ว่าถ้าใกล้เคียงกับบ้านเราก็ต้องอยู่แถวบ้านเราแถวบ้านเราก็คือมีอยู่2ประเทศซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของปิโตรเคมีก็คือ1ก็คืออันนี้คือปิโตรนัสอันนี้คือของมาเลเซียรูปนี้คือปิโตรนัสเทียบเท่ากับปตท.บ้านเราอ่ะคล้ายๆกันนะปิโตรนัสเองปีนี้ทั้งปีรูปที่ให้ดูก็คือตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ประมาณ9ริงกิตเหมือนเขาตอนนี้ถอยลงมาอยู่7แล้วก็ในช่วง5 วันที่ผ่านมาตัวปิโตรนัสเคมีคอลเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับแล้วก็ราคาหุ้นก็สูงกว่าเส้น50 วัน MACD ก็บายอันนี้ที่ผมบอกว่ามันเป็นเรื่องของโฟจริงคือไม่ได้เข้าเฉพาะอเมริกาในเอเชียมาเลเซียก็เข้าด้วยแล้วประเทศอื่นมีไหมมีอันนี้ก็เป็นของไชน่าปิโตรเลียมแอนด์เคมีคอลสังเกตเป็นภาพเดียวกันจริงๆถ้าเอาภาพตัวนี้มาเปรียบเทียบใส่กับหุ้นเราบางตัวนะครับเดี๋ยวจะไปดูว่ามันตัวไหนเนี่ยแต่สังเกตว่ามันแพทเทิร์นเหมือนกันเลยคือตอนโฟลเอาท์ออกก็ออกไปด้วยกันแต่ตอนนี้ราคาหุ้นเริ่มขยับขึ้นมาใน1 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับขึ้นมาเหนือเส้น50 วันเส้นสีแดงเนี่ยรอบนี้ทะลุขึ้นมาได้นะครับตัว ADX ก็มาอยู่ที่20นะครับเพราะฉะนั้นใน global หรือในประเทศที่ใกล้ๆเราเนี่ยจะสังเกตว่าโฟมันเริ่มเข้าในหุ้นปิโตรเคมีนะครับบ้านเราเนี่ยจึงสังเกตว่าหุ้นกลุ่มปิโตรเคมีก็ปรับตัวขึ้นด้วยเราคิดว่าสัปดาห์หน้านี่เราควรจะซื้อหุ้นปิโตรเคมีต่อไหมเพราะสัปดาห์ที่แล้วก็แนะนำไปนะก็แนะนำก็ยังผมยังมองว่ายังซื้อต่อได้แล้วก็ยังถือได้นะครับสำหรับคนที่มองตามคำแนะนำว่าที่เราเริ่มพอเกี่ยวกับน้ำมันอย่างสผ.ปิโตรเคมีนะครับ GC อะไรเงี้ยก็ในสัปดาห์นี้จะสังเกตอย่างตัวแรกก็คืออย่างตัวปูนใหญ่นะครับก็ปิดในจุดสูงสุดของสัปดาห์แต่ปูนใหญ่ก็มีปิโตรเคมีอยู่ด้วยมันคือปิโตรเคมีหลักเลยชื่อเป็นปูนซีเมนต์ไทยนะจริงๆแล้วว่าเปอร์เซ็นต์ของวัสดุก่อสร้างเนี่ยไม่เยอะก็ EBITDA มัน 60% จากปิโตรเคมีแล้วเป็นปิโตรเคมีในแง่ของพวกพลาสติกด้วยซึ่งที่บอกมันน่าจะเป็นปัจจัยดีในตัวนี้เราแนะนำปูนซีเมนต์ไทยไหมก็แนะนำนี่คุณแนะนำใช่ไหมแนะนำครับปูนซีเมนต์ไทยก็ยังถือว่าเป็นตัวซึ่งน่าจะเป็นบิ๊กแคปนะครับตัวใหญ่ที่มีโอกาสที่จะไปต่อได้เป็นเขียวแล้ว2-3 วันแล้วนะก็ปรับขึ้นมาแล้วก็มองไปถึงเส้น200 วันนะครับ200 วันจะอยู่ที่ประมาณ410 บาทนะครับก็ตอนนี้อยู่ประมาณ392-93ก็ยังพอมีแก็ปในการเทรดได้อยู่นะครับสัญญาณคล้ายๆเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าถ้าเอาชาร์ตตรงนี้ไปกับ2ตัวที่เอามาให้ดูทั้ง MACD ที่ตัดเหนือศูนย์ RSI ที่สูงขึ้น DA บวกชนะ DA ลบก็เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งนะครับอันนั้นคือฝั่งของมาเลของจีนก็สอดคล้องกับประเทศไทยคือปูนซีเมนต์ไทยใช่นะครับพอดี PTGC ก็ชาร์ตเดียวกันนะครับชาร์ตเนี่ยผมมองว่ามันเป็นโฟเดียวกันเพราะ GC ลงก็ลงพร้อมกันลงขึ้นพร้อมกันทำมานิวโลเราจะสังเกตว่าใน5 วันที่ผ่านมา GC ก็มีความแข็งแกร่งขึ้นมานะครับแม้ว่าวันศุกร์จะปิดได้ที่ไม่ได้สูงสุดก็คือ 57.25 แต่จะสังเกตว่าสัญญาณเนี่ยมันดีกว่าตลาดดีกว่าตลาดตอนนี้หุ้น GC ทางเทคนิคเนี่ยมีภาพมีความแข็งแกร่งกว่าตลาดนะครับเส้นด้านล่าง20ก็ตัด50 วันขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว MACD ก็เหนือศูนย์ก็รอวอลุ่มแต่วอลุ่มตอนนี้จะสังเกตว่าใน 4 วันก็ปรับตัวสูงขึ้นอยู่ทุกวันนะครับก็มีวอลุ่มซัพพอร์ตก็ถือว่าน่าจะเป็นตัวปิโตรเคมีอีกตัวหนึ่งซึ่งน่าสนใจตัวสุดท้ายในเชิงของปิโตรเคมีคือตัวหุ้น
IVL IVL ครับ นะครับ IVL ก็มันเริ่มมีการดึงกลับขึ้นมาในรอบนี้ต่อเนื่องนะครับ IVL ก็คงให้ดูว่าจะขึ้นไปเทสตัวเส้นค่าเฉลี่ย200วันที่39 บาทนะครับนั่นคือตัวแนวต้านโดยจุดรับก็อยู่ที่ประมาณสัก33บาท50 34 บาทแถวเส้นค่าเฉลี่ย20วันนะครับIVL เองก็ยังเป็นสัญญาณฝั่ง positive อยู่คือมอง3ตัวนี้มันคือสายปิโตจริงๆในสัปดาห์นี้คือลงกันเนี่ยด้วยค่าการกันมันยังติดลบอยู่สัปดาห์ที่แล้วเราก็แนะนำนะใช่คือ STRC ยังให้ถือนะใช่ยังแต่ว่าจะเวทเพิ่มขอเวทเป็นปิโตรเคมีดีกว่าใช่ในตัวปิโตรเคมีอันนั้นคือธีมที่เราแนะนำในสัปดาห์นี้เน้นไปที่ปิโตรเคมีคือแนะนำปูนซีเมนต์ไทย PTTGC นะครับแล้วก็ IVL นะครับส่วนในกลุ่มลงกันนะครับมีอยู่ก็ถือต่อนะครับไม่มีก็เอาไปปิโตก่อนแล้วกันนะครับกลุ่มสุดท้ายที่เราแนะนำนี่คือมุมของการเก็งกำไรแล้วนะครับคือกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับรับเหมาก่อสร้าง ถ้าเอาเป็นประเด็นหลักก็คือว่าหลายคนคงจะไปลุ้นรอนะครับว่าพรบพระราชบัญญัติงบประมาณนะครับวาระ2วาระ3ของปี63เนี่ยจะเข้าสภาเมื่อไหร่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเข้าเมื่อไหร่ดูเหมือนกับว่าความมั่นใจการที่พรบงบประมาณจะผ่านวาระ2วาระ3เนี่ยมันมีโอกาสสูงขึ้นก็อย่างที่เราทราบว่าตอนนี้ในแง่ของการเมืองเนี่ยมันมีการพอพรรคอนาคตใหม่เขาขับสสออก4ท่านซึ่ง4ท่านก็ต้องไปหาพรรคใหม่อยู่ซึ่งพรรคใหม่เนี่ยก็คือต้องไปอยู่พรรคร่วมรัฐบาลนะครับแต่พรรคไหนก็แล้วแต่ก็คือได้อีก4เสียงอันนี้เราวิเคราะห์เชิงของตัวเลขนะไม่เกี่ยวกับการเมืองนะฮะก็พอมันหายไป4นะครับของฝ่ายค้านไปบวกกับรัฐบาลอีก4นะครับมันก็จะทำให้ไปกลับรอบนี้8คะแนนเสียงส่วนต่างของระหว่างคือถ้ามองก็มองไปกลับคล้ายๆกันนะไปกลับใช่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาผ่านร่างงบประมาณในไตรมาส2-3ผมมองว่ามกราคมนี้ก็จะผ่านได้แบบง่ายๆสบายฉันก็เลยชอบตัวไหนเพราะฉะนั้นหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างก็จะได้ประโยชน์นะครับเมื่อไหร่ซึ่งงบประมาณเข้าแต่เราอยากให้นักลงทุนมองสะสมไว้ก่อนไม่ใช่ไปรอซื้อพอข่าวเรื่องพรบงบประมาณมาค่อยไปเล่นราคาอาจจะขยับขึ้นไปแล้วในกลุ่มรับเหมาที่มองเนี่ยมันก็ยังมีอีกประเด็นอื่นด้วยก็คือเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเกี่ยวกับงานประมูลของตัวหมอชิดคอมเพล็กซ์นะครับมูลค่าก็ค่อนข้างไม่มากไม่น้อยก็ประมาณ 9,000 ล้านซึ่งคนที่ได้ไปก็คือตัวสเตคอนนะครับได้งานตัวหมอชิดคอมเพล็กซ์ไปซึ่งมันก็จะมีงานฐานรากซึ่งเป็นของตัวซิฟโก้ได้ประโยชน์ด้วยก็เลยคู่กันเลยเชียร์คู่กันเลยนะครับเปเปอร์นี้ของหลักทรัพย์หยวนต้าเราออกไปเรียบร้อยแล้วใช่นะครับเพราะว่าทั้ง2ตัวเนี่ยเราก็มองว่านอกจากประโยชน์ที่ได้จากพรบงบประมาณที่ได้นะครับก็เรื่องหนึ่งก็คือจากโปรเจกต์ที่มีเข้ามาครับผมเทคนิคนิดนึงเทคนิคตัวสเตคอนนะครับตัวสเต็กก็ปรับลงแต่สังเกตว่าลงราคายังอยู่กรอบแบนด้านล่างคืออยู่ 14.4 นะครับปิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่สัญญาณใน weekly ภาพแรกนี่คือ weekly chart เนี่ยตัว candlestick มันเป็นตัว hammer แล้วก็ตัว ADX เนี่ยก็อยู่ค่อนข้างสูงนะครับ RSI ต่ำอยู่ประมาณ30เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะเกิด technical rebound ใน medium term อันนี้เพราะว่ามันลงถ้าดูแบบจากขาลงเลยคือจากแถว27ลงมา 13.6 โอ้หายไปเยอะมากนะครับ 27-28% ใช่แต่ถ้าไปดูตัวภาพระยะสั้นเราจะสังเกตว่าตัวสเตคอนเนี่ยเมื่อวันศุกร์ปิดเจาะที่เส้น20วันนะครับผมมองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปเทสตัวเส้น50วันเส้น50วันอยู่ตรงไหนคืออยู่ที่16 บาทตอนนี้อยู่ 14.4 ขึ้นไป16ก็ยังมีแก็บประมาณบาท50นะครับก็มีโอกาสที่จะไปได้ MACD ก็มีสัญญาณเป็น positive นะครับก็คือว่ามันเป็น divergent ใน RSI เพราะว่าหุ้นนิวโรรอบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ RSI ก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับก็เลือกตัว Staycon
นั่นเป็นกลุ่มรับเหมาแต่เป็นตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวเล็กซิปโก้ ตัวซิปโก้ เทคนิค ก็เหมือนกันนะครับในเทคนิคก็คือมองรอบนี้ตัวระยะกลางเนี่ยมันลงก็ถือว่าไม่น้อยนะครับจากประมาณ8 บาท 70นะครับลงมา5 บาท 30นะครับแต่วันศุกร์ก็เริ่มกลับขึ้นมาในชาร์ตวิกฤตก็เหมือนกันครับเป็นสัญญาณกลับตัวปิดในราคาสูงสุดของสัปดาห์นะครับกลุ่มนี้ลงมาทั้งกลุ่มก็เริ่มมีสัญญาณรีบาวนะครับในกราฟเดลี่ก็คือข่าวรายวันนะครับข่าวที่ออกมันมีแท่งเขียวไปเมื่อวันพฤหัสแล้วศุกร์ก็ยังขยับตัวต่อได้อยู่นะครับแต่สังเกตว่าโวลุ่มการซื้อขายก็ดี MACD ก็บ่ายนะครับก็จะมีแนวต้านอยู่ที่เส้น50 วันประมาณ6 บาท 25 6 บาท 30ก็ผ่านไปได้ก็ขยับขึ้นไปที่6 บาท 80 ถึง 7 บาทโอเคนะครับอันนั้นคือภาพของธีมการลงทุนที่เราแนะนำในเชิงของการเปลี่ยนแนวโน้มเลยก็คือเรื่องของ asset rotation ก็คือกลุ่มปิโตรเคมีนะครับถ้าเก็งกำไรกับประเด็นเรื่องของก็มารายจ่ายนะครับนั่นคือกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับเป็นทั้งหมด5ตัวที่เราแนะนำสัปดาห์นี้นะครับก่อนจบนิดนึงนะครับก็โปรโมทนะครับท่านที่กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับกับกระติกน้ำFacebook ของหุ้นหมีบอกนะครับแต่ตอนนี้เราก็Facebook เปลี่ยนชื่อนะเป็นเช็คหุ้นนะครับเช็คหุ้นนะครับแล้วก็YouTube ติดตามเราได้ทั้ง Facebook นะแล้วก็ YouTube ทางเช็คหุ้นเหมือนกันนะครับนี่ทั้งหมดของรายการบ้านนักลงทุนนะครับสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์สุดท้ายประจำปี 2562นะบ้านนักลงทุนก็ผ่านมาแล้วตั้ง6-7 เดือนสัปดาห์หน้าเราจะมีการเรียกว่าติดตามนะไลฟ์สดเลยนะเดี๋ยวช่วงไหนเวลาไหนเดี๋ยวเราจะแจ้งผ่าน Facebook Fanpage ของเช็คหุ้นนะครับโดยเฉพาะติดตามกันวันศุกร์เนี่ยไม่ต้องไปไหนนะครับเราจะ Facebook ไลฟ์กับนักลงทุนเลยนะครับวันนี้เวลาของเรา2 คนหมดแล้วนะครับก็เช่นเดิมนะครับขอทุกท่านนะครับลงทุนอย่างมีความสุขกับหลักทรัพย์หยวนต้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ